ป้าซื้อ2 อันเร็วๆเอาไปให้ป้าเลยเอาไหมมาให้เอาว่า40 บาทแน่ทำไงก่อนของม่าโอ้ยมันจิบไปเลยของม่าเอาไปไหนวิ่งไปไหนมันเขินอยู่